สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาชมการขยายพันธุ์ต้นไม้สายหวานสวยน่ารักกันนะคะขยายพันธุ์ง่ายแถมสร้างรายได้อีกเรามาดูกันวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะนี้เป็นริบบิ้นชาลีที่ตัดออกมาจากต้นที่ยาวเกินไปรูปทรงไม่สวยเราก็ตัดออกมาเพื่อจะมาขยายพันธุ์กันนะคะขายกันอยู่ทั่วไปก็ราคาเป็นหลักร้อยนะคะแต่ปลูกง่ายมากค่ะที่ใช้เพาะปลูกก็เป็นดินผสมใบก้ามปูหรือดินที่ผสมเสร็จพร้อมปลูกอะค่ะก็ดินทั่วไปใช้ปลูกได้หมดแล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าวขั้นแรกเอาใบไม้รองก้นกระถางนะคะเอาดินใส่กระถางเสร็จแล้วก็เอาขุยมะพร้าวโรยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ในช่วงแรกนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาริบบิ้นชาลีวางไปได้เลยค่ะไม่ต้องจิ้มทีละต้นนะคะวางไปได้เลยค่ะแค่นี้ก็ขึ้นแล้วค่ะแค่ขยุ่มใส่ไปเฉยๆไม่ต้องปักนะคะลองทำดูนะคะรับรองว่าได้ผลแน่นอนสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะเรียงตัวสวยงามอันนี้ที่ทำไว้ขยายไว้เยอะแยะเลยนะคะประมาณผ่านมาสัก2-3 วันแล้วอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะฟูเต็มกระถางเลยค่ะขยายพันธุ์แล้วเอาไปใส่กระถางที่สวยงามแหวนประดับได้ราคาดีนะคะก็จะประมาณนี้นะคะรดน้ำแค่วันละครั้งหรือ2 วันครั้งก็ได้ค่ะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะแต่ว่าอยู่ในร่มก็อยู่ได้แต่สีก็จะต่างกันไปถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นอีกสีหนึ่งถ้าอยู่กลางแดดก็จะเปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งตามสายพันธุ์ของเขานะคะใต้ต้นมะพร้าวก็ยังขึ้นเลยค่ะอย่างเช่นบริเวณนี้มันก็ร่วงมาจากกระถางข้างบนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกเขาเลยเขาก็ร่วงลงมาแล้วก็โตเองค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะจะกลับมาพร้อมกับสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมค่ะขอบคุณนะคะ